ราชสกุลในรัชกาลที่สี่ ราชสกุลทองแถม ราชสกุลทองแถม ต้นราชสกุลคือ พระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมหลวงสรรพสาสน์ศุภกิจ พระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมหลวงสรรพสาสน์ศุภกิจ มีพระชายาสององค์ และหม่อมแปดคน ได้แก่ หม่อมเจ้าเมา หม่อมเจ้าสุวรรณ หม่อมราชวงศ์เกสรสุมารี หม่อมราชวงศ์นารีนพรัตน์ หม่อมตาดใหญ่ หม่อมเมือง หม่อมทับทิม หม่อมตาดเล็ก หม่อมเศรษฐี และหม่อมประเทียบ มีพระโอรสเจ็ดองค์ พระธิดาแปดองค์ รวม 15 องค์ ได้แก่ หม่อมเจ้าทองเชื้อธรรมชาติทองแถม หม่อมเจ้าเครือมาศวิมลทองแถม หม่อมเจ้าพวงสนธิสุวรรณทองแถม หม่อมเจ้าพันคำนพคุณทองแถม หม่อมเจ้าคำงอก หม่อมเจ้าทองชมพูนุชทองแถม หม่อมเจ้าชุนทองชุด หม่อมเจ้าหย่องกาญจนาทองแถม หม่อมเจ้าทองเติมทองแถม หม่อมเจ้าทองต่อทองแถม หม่อมเจ้ากนกนารีทองแถม หม่อมเจ้าสุวรรณโสภา หม่อมเจ้าทองบรรณาการทองแถม และกังวานสุวรรณกนิษฐชาติ